ฮัลโหลพี่พี่ไปไม่ได้แล้วอ่ะพอดีได้คิวฉีดวัคซีนวันนั้นนะอ้าวแล้วเอาไงวะเนี่ยเลื่อนได้ไหมหรือว่ายังไงเดือนหน้าเออไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวคนเดียวก็ได้เองแน่ใจไหวชัวร์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้แหละพี่ดีมีเหรียญบาทนะคะเหทริปรียญที่โดนเทอย่างกระทันหันจองทำให้ผมก็คิดไม่ตกอยู่หลายวันว่าจะออกเดินทางครั้งนี้ดีหรือเปล่าแต่คิดไปคิดมามันก็กลับตัวไม่ทันซะแล้วผมเดินทางไปถึงจุดจอดรถผานกเขาตอนเวลาตีสี่จุดรวมพลของผู้คนที่จะเดินทางไปยังภูกระดึงรถสองแถวคันแรกเริ่มออกเดินทางผู้คนจากต่างที่มาต่างพากันไปยังจุดมุ่งหมายเดียวนั่นก็คือการพิชิตภูกระดึง เป็นเพราะอุณหภูมิที่หนาวเย็นของหน้าหนาวทำให้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตอนนี้เรายังมีชีวิตดีอยู่หรือเปล่าเช้าวันใหม่ได้เริ่มขึ้นพร้อมกับความสดใสของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนถึงภูกระดึงหลังจากลงทะเบียนกันเสร็จผู้คนก็เริ่มเดินทางขึ้นเขาบางส่วนได้จ้างลูกหาบให้แบกสัมภาระที่ตัวเองขนมาแต่ในครั้งนี้ผมเลือกที่จะแบกมันไปด้วยตัวเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าเราหลงเสน่ห์ของภูกระดึงตั้งแต่แรกพบหรือเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนมานานทำให้เห็นอะไรมันก็ดูสวยไปซะหมดมดที่แบกอาหารกลับรังคงไม่ต่างอะไรกับมนุษย์ที่แบกสัมภาระและร่างกายของตัวเองขึ้นไปยันยอดของภูกระดึงโดยมีความสวยงามตามสองข้างทางและเสียงอันไพเราะของธรรมชาติคอยเติมพลังให้ สิไปต่อหรือพอซ้ำนี้การต้อนรับของซัมแฮกที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆคนต้องนั่งปาดเหงื่อไปตามๆกันและสถานที่นี้เช่นเดียวกันที่ทำให้ผู้พิชิตภูกระดึงหลายคนต้องมานั่งปวดเข่าในขาลงเราจะไม่มีทางรู้ว่ารสชาติของแตงโมที่อร่อยที่สุดในโลกเป็นยังไงจนกว่าเราจะได้มากินแตงโมที่ซัมแฮกผมพักกินแตงโมตามคำแนะนำของพี่ปุ้ยหลุยว่าถ้ามึงอยากสดชื่นมึงก็ไปซื้อแตงโมกินที่ซัมแฮก ดูเหมือนว่ารสชาติของแตงโมที่อร่อยที่สุดในโลกจะไม่ต่างอะไรกับแตงโมที่ผมเคยกินคงเป็นเพราะคำว่าที่สุดมันได้มาจากการอยู่ถูกที่ถูกเวลาของสิ่งนั้นๆและหลังจากกินแตงโมจนหายเหนื่อยผมก็เริ่มออกเดินต่อโดยมีจุดมุ่งหมายคือแตงโมของซ้ำไหนสักที่ที่รอเราอยู่ข้างหน้าและนอกจากภาพที่จะเอามาแบ่งปันกันแล้วก็ยังมีเสียงของธรรมชาติและบรรยากาศของภูกระดึงที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ฟังด้วยเหมือนกัน นี่ก็ซ้ำก่อสร้างแล้วไม่รู้เหลืออีกไกลแค่ไหนกว่าจะถึงหลังแปรเดินต่บนภูกระดึงไม่ได้มีแค่แตงโมที่อร่อยที่สุดในโลก ผมนั่งพักอีกครั้งเพราะบอกตรงๆว่าตอนนี้มันเริ่มจะเหนื่อยแล้ว แต่ก็โชคดีที่สองข้างทางยังมีของกินให้เราเติมพลังเรื่อยๆ ได้เวลาออกเดินต่อ และอีกไม่นานก็ถึงเวลานั่งพักอีกครั้ง
ำว่าเมื่อไหร่จะถึงมันไม่อยู่ในหัวของผมเลยสักนิดเดียวผมเป็นเพราะตอนนี้ภูกระดึงมันทำให้เครื่องของผมติดแล้วบอกตรงว่าตอนเนี้ยจะให้เดินทั้งวันก็ได้แล้วเดินไปเดินมาอยู่ๆผมก็มาถึงหลังแปรโดยไม่รู้ตัวครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงคงจะเป็นแค่การมาถึงเพราะความสวยงามของภูกระดึงทำให้ผู้พิชิตหลายคนต้องวนกลับมาอีกหลายครั้งถือว่ายังมีโชคอยู่บ้างที่ได้มาเห็นใบเมเปิลเปลี่ยนสีกับเขาสักทีถึงจะไม่เยอะอย่างที่คิดเอาไว้แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้หายเหนื่อยจากการแบกของขึ้นมากว่า 1,000 เมตรการเดินตากแดดกลายเป็นเรื่องง่ายถ้าเปรียบเทียบกับการเดินขึ้นภูเมื่อเช้าผมจำไม่ได้ว่าต้องเดินอีกไกลแค่ไหนกว่าจะถึงที่พักเพราะวันนี้ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนอกจากขาที่เอาไว้เดินเสียงลมกระทบต้นสนทำให้ภูกระดึงกลายเป็นเหมือนชายหาดที่อยู่สูงขึ้นมากว่าปกติจากตำนานที่แอบอ่านมาเมื่อเช้านี้ครั้งหนึ่งภูกระดึงเคยเป็นทะเลที่แผ่นดินได้ยกตัวสูงขึ้นจึงไม่แปลกเลยถ้าเราจะเห็นทรายมากมายอยู่บนภูกระดึงและมาเดินต่อมาอีกไม่นานผมก็มาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอย่างแรกที่ผมทำก็คือขอให้พี่เจ้าหน้าที่ช่วยปั๊มตาประทับลงในหนังสือเดินทางอุทยานแห่งชาติที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะปั๊มไปเพื่ออะไรแต่มีไว้มันก็ดูเท่ดีเหมือนกันหยิบได้เลยใช่ไหมขอบคุณครับข้าวพะแนงหมูไข่เจียวอาหารมื้อแรกที่ดูจะอิ่มท้องที่สุดตั้งแต่เดินทางออกมาจากกรุงเทพเมื่อกินข้าวจนอิ่มท้องผมก็ขอแอบงีบในเต็นท์สักแป๊บหนึ่งก่อนจะออกเดินทางไปดูพระอาทิตย์ตกเย็นนี้เพราะสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมากมายของภูกระดึงคงไม่ดีเลยถ้าเรามาเที่ยวโดยไม่วางแผนมาก่อนแต่โชคดีที่พี่โจ้เจ้าของร้านข้าวได้บอกให้ผมเดินทางไปที่ผาหมากดูเพื่อดูพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นและปิดฉากภูกระดึงในวันนี้ของผมระยะทางกว่า2 กิโลเมตรกับรอยยิ้มของผู้คนมากหน้าหลายตาทำให้การมาภูกระดึงของผมในครั้งนี้มันไม่ได้เหงาอย่างที่เราคิดไว้สักเท่าไหร่เลยผาลมสักมันคือแลนด์มาร์คของภูกระดึงดูเหมือนผาลมสักจะเป็นที่ที่ใครๆต่างก็พูดถึงวันพรุ่งนี้ผมคงต้องไปดูด้วยตาตัวเองสักครั้งแล้วผมก็เดินมาจนถึงผาหมากดูก่อนจะปล่อยจิตใจให้ลอยล่องไปกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกลงในเย็นนี้ดวงอาทิตย์ตกลงไปในก้อนเมฆบางครั้งอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราบ้างแต่สำหรับทุกคนที่ยังอยู่ที่นี่ณตอนนี้ยังคงอ้าแขนรับสิ่งที่ธรรมชาติยื่นให้เราอย่างมีความสุขเวลาประมาณ7 โมงผมลุกขึ้นมาจากที่นอนเช้านี้ผมไม่ได้ตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเพราะบางครั้งคนเรามันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันและผมเลือกที่จะนอนเก็บแรงไว้เพื่อเดินทางในวันนี้หรือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นข้ออ้างในการจะนอนตื่นสายของผมก็ได้
ผมเติมพลังด้วยโจ๊กในมื้อเช้าก่อนจะออกเดินท่องเที่ยวบนภูกระดึงทั้งวัน ดูเหมือนเช้านี้ภูกระดึงจะเงียบสงบมาก เพราะผู้คนต่างก็พาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นกันหมด จนเหลือแต่ผมที่เดินทางมาเส้นน้ำตกคนเดียว ความเงียบสงบและบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทำให้ผมก็ใจไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะระหว่างทางที่เดินมานี้จะมองไปข้างหน้าก็ไม่มีใคร หันกลับไปข้างหลังก็ไม่มีใครอีกเหมือนกัน ผมหยุดดูป้ายบอกทางอีกครั้งเพื่อตัดสินใจว่าเราจะไปน้ำตกไหนดี และที่แยกนี้เองที่การเดินทางคนเดียวของผมได้สิ้นสุดลง คงเป็นเพราะเห็นผมยืนงงอยู่คนเดียว พี่สองคนนี้เขาก็เลยชวนผมให้เดินไปด้วยกัน ปลาค่ะ พี่ปลา แก้วครับ อะไรนะพี่ แก้ว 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 แจว ครับผม จอสระแอวอ แจว แจวเรือเหรอ ครับผม อืม บอกเลยว่าการมีคนให้เดินคุยไประหว่างทาง มันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจกว่าการเดินคนเดียวเมื่อเช้านี้มาก แม้ว่าเป็นเมื่อไหร่น้ำตกก็เพิ่มความสดชื่นให้เราได้เสมอ พวกเราเดินสำรวจกันรอบๆแล้วผมก็ได้ไปเจอกับใบเมเปิลกองหนึ่งที่น้ำตกที่อยู่ข้างล่าง และเมื่อพี่ปลารู้ว่าผมอยากดูไม้เมเปิลก็อาสาจะพาผมไปดูต้นเมเปิลที่สวยที่สุดในภูกระดึง ถ้าผมคิดไม่ผิดดูเหมือนพี่แจวจะไม่มั่นใจการนำทางของพี่ปลาสักเท่าไหร่ แต่ความจริงตอนนี้จุดหมายปลายทางมันจะเป็นที่ไหนมันก็ไม่สำคัญแล้ว เพราะการได้เดินคุยกันระหว่างทางมันทำให้ภูกระดึงมันถูกเติมเต็มไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นอย่างที่คิดพี่ปลาจำทางผิด น้ำตกอะไรนะ เราแวะเก็บบรรยากาศที่สระอโนดาตกันอยู่สักพัก ก่อนที่พี่ปลากับพี่แจวจะอาสาพาผมกลับไปส่งที่น้ำตกเหมือนเดิม เอ้าเดี๋ยวแสดงว่าตอนที่ฉันเดินอ่ะ ฉันต้องเดินมาอย่างนี้สิ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง เราแยกทางกันที่น้ำตกทานสวรรค์ พี่ปลากับพี่แจวเดินทางไปผาลมสัก และให้แผนที่กับผมเอาไว้เพื่อไม่ให้หลงทางอีก ถือว่าเป็นโชคดีเหมือนกันที่ไปเดินหลงทางอยู่สักพัก เพราะถ้าต้องเดินมาเส้นน้ำตกคนเดียวแต่เช้า มันคงจะน่ากลัวเหมือนกันนะ ผมเดินมาเรื่อยๆจนถึงน้ำตกเพนพบใหม่ ต้นเมเปิลที่พี่ปลาเปิดรูปให้ดู และนี่คือต้นเมเปิลที่ผมตามหา เหมือนเราจะมาไม่ถูกเวลา แต่ยังไงซะ ถ้าเราผิดหวัง ธรรมชาติจะส่งรางวัลปลอบใจมาให้เราเสมอ คงจะดีถ้าเรานำกลับไปเพียงความทรงจำและเหลือธรรมชาติไว้ให้คนอื่นๆตามมาดูทีหลังบ้าง เพราะมันจะไม่สนุกเลย ถ้าเราต้องเดินขึ้นมาแล้วพบกับความว่างเปล่า เพราะธรรมชาติที่สวยงามถูกหยิบกลับบ้านไปหมดแล้ว ไม่ต้องดูตัวเลขแต่ใช้ความรู้สึกเอาคำพูดของเด็กร้านจักรยานที่สอนให้ผมใช้เกียร์ และนี่คือผลลัพธ์ของมัน อาจเป็นเพราะการเดินขึ้นมาบนภูกระดึงทำให้ขาของผมแข็งแรงกว่าปกติ  เปลี่ยนเกียร์ไปเท่าไหร่ เกียร์มันก็เลยไม่หนักสักที
ผมปั่นจักรยานไปเส้นริมผาเพื่อไปผาลมสักตามที่นัดกับพี่ๆเอาไว้ เพราะกลัวจะไปไม่ทันพระอาทิตย์ตก จึงไม่ได้แวะถ่ายรูปที่ผาอื่นสักเท่าไหร่ แล้วผมก็ได้เจอกับพี่แจวพี่ปลาอีกครั้ง รู้ไหมว่าแลนคืออะไร ไม่รู้ แลนคือวิ่ง เพราะไม่อยากถึงที่พักดึก พี่ๆก็เลยต้องออกจากผาลมสักเร็วกว่าคนอื่นเขา เราแวะถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกก่อนที่จะจากกันแบบจริงจัง นะเอ้ยเดี๋ยวขอเซลฟี่ก่อน แลนแถวบ้านผมเนี่ยตัว ไม่ เหมือนกัน แล ไหม นกับตัวเฮียมันคนละอันกันเธ เอ อ อ นั่นแหละ สามพี่ๆเดินกลับที่พัก ส่วนผมปั่นจักรยานไปผาลมสักต่อ จริงครับพี่ โอเคครับ เย็นวันที่ 2 ผมก็ยังไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ถ้าเราตั้งตัวเป็นผู้เสพธรรมชาติแล้ว จะส่งอะไรมาเราก็ดูได้ทั้งนั้นแหละ การอยู่ท่ามกลางป่าที่มืดสนิทคงจะดีถ้าเราเกาะกลุ่มกับใครสักคนเอาไว้ ผมที่มาคนเดียวได้ขอพ่วงท้ายไปกับกลุ่มพี่ๆที่มาด้วยกัน3 คน แน่นอนว่าครั้งนี้ก็เกือบจะหลงทางเหมือนกัน แต่โชคดีที่พี่เจ้าหน้าที่เขาออกมาเห็นซะก่อน จึงพาเรากลับที่พักอย่างปลอดภัย ถ้าดวงอาทิตย์คือสัญญาณของเช้าวันใหม่ สายหมอกก็คงจะเป็นความท้าทายที่เข้ามาบดบังความสวยงามเอาไว้ ถึงความยากลำบากของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากัน แต่คงไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเดินฝ่าสายหมอกไปไม่ได้ และถ้าจะให้คำนิยามของภูกระดึงในครั้งนี้ ผมเองก็มีคำพูดที่จะบอกว่า เราหลง เราพัก เรารักภูกระดึง